โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ และนี่คือรายการล้นฟีด เย้ ผมเปิดรายการแล้วที่เหลือทำเลยใช่บุญเล่น อ่ะเปิด Explorer กันซะหน่อย โอเค Explorer ช่วงนี้เนี่ยที่มันขึ้นมาเยอะ คือเป็นมีมแบบเขาใช้คำว่า hashtag บวชให้เต้นแล้วนะ ปวดให้เต้นแล้วนะคืออะไรอ่ะ คือปกติเนี่ยคนเราบวชเนี่ยเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ก็คือบ วชเพื่อ มีหลายอย่างแบบบวชเพื่อเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตบ้าง ศึกษาพระธรรม บ้าง นู่นนี่นั่น อันนี้ บวชพ่อแม่สบายใจบ้าง บวชเพื่อให้เพื่อนเต้น อ๋อหมายถึงว่าบวชเวลาบวชจะมี จะมีจังหวะโต๊ะ ที่มันเป็นตอนเขาเรียกว่าแห่นาคบ้าน นี่ เราหน้านาคอะไรนั่นป่ะ ซึ่งช่วงเนี้ยมันใกล้หน้าร้อนคนจะบวชเยอะป่ะใช่ป่ะช่วงเมษาเนี่ยคนจะบวชเยอะ ใส่ซีที่ใส่ซีเป็นงานบวช นี่ โอ้โห โอ้ คือเหมือนอยากทำโชว์แล้วก็เลยไม่รู้จะโชว์ที่ไหนก็เลยต้องรองานบวชได้นะเขาจอยกันนะงานบวช บวชให้เต้นแล้วนะ ถ้าผมบวชคุณไปเต้นให้ผมปะผมขอเวแบบเบอร์นี้เลย ได้ผมจองสมกักขอเพลงนี้เท่านั้น เพราะผมสามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมการเต้นท่านี้ได้สมกักนะ โอเคแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เอาเลยเหรอ เข้าเลย ผมจะคุยกับแขกรับเชิญแล้วว่าคนเนี้ยเอาจริงเป็นคนหนึ่งนะ ในแบบ1 ใน 3แขกรับเชิญที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเจอเขา แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นแขกรับเชิญที่เป็นทางคุณด้วย อยู่ในฟีดของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วคือเขาโลกออนไลน์นี่ขึ้นเยอะมากๆ พอเขาเนี่ยนำเสนอความแบบบ้านๆ ความแบบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ความเป็นธรรมชาติความเป็นกันเองความแบบเรียวๆคือความเรียวๆถูกป่ะ ใช่ครับตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับ ครับ ขอต้อนรับเซรังครับ และนี่คนที่พลางตัวเก่งที่สุดในโลกนะครับ นั่งเนียนๆกูไม่รู้เลยว่ามาแล้ว โอเคครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในฐานะของที่อยากรู้นะครับ ครับผม ชื่อหลังคือ AKA เราแบบชื่อจริงนามสกุลจริงแบบเปิดเผยได้ไหมครับ เปิดเผยได้ครับ จริง ๆ ผมชื่อภูวเนศครับ ภูวเนศชื่อเล่นชื่อว่าพี่โน่ โน่ครับ โน่ โน่ภูวเนศ นามสกุลผมสีชมพู พิงค์ สีชมพูเลยครับจริง แต่หัวเราคิดว่าเขาเป็นฝรั่งอ่ะเขาต้องมีแบบ ชื่อฝรั่งชื่อฝรั่ง แล้วเหมือนแบบมันมีนักร้องสากลพิงค์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโน่ภูวเนศพิงค์อ้าวแล้วความเป็นฝรั่งคืออยู่ที่หน้าอย่างเดียวเลย ใช่ครับเอามาแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวนะสีชมพูคือพี่ไปเปลี่ยนเองปะหรือว่า ไม่ครับเป็นนามสกุลของยายเลย พ่อเป็นแบบเป็นชาติอะไรบ้างนะครับ จริง ๆ แล้วแม่เป็นมอญครับ แล้วพ่อ เป็นพระห่มครับพี่ เฮ้ย จริงๆพ่อเป็น USA ครับใช่ เลยถามเลยว่าเป็น แม่เป็นไทยสีพี่ USB อ๋อคนมันเล่นเยอะไปแล้วพี่ไม่เอา มอนไม่เคลียร์ USB มาอีกอะ แม่เป็นมอญผมก็เลยไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่เลยเพราะแม่ชอบซ่อนผ้า หมอนซ่อนผ้า จริง ๆ พ่อเป็นเบลเยียมครับ อ๋อแล้วคุณแม่เป็นคนไทย คุณแม่เป็นไทยใช่ อ๋อ ครับ เอาอย่างนี้เข้าเรื่องก่อนพี่โน่คือ ครับ รายการเราชื่อล้นฟีด ครับผม คืออยากรู้ว่าเอาจริงๆอยากรู้เหมือนกันนะครับ อะไรที่มันขึ้นฟีดมาบ่อยๆ ที่เราจะดูเป็นประจำเลยอะ ของผมแล้วแต่แพลตฟอร์ม แต่ละแพลตฟอร์ม ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม เมือนกันนี่แหละครับ ใช่ครับแต่ละ ขอ แพ ดู ลตฟอร์ม ได้ไหม จะไม่เหมือนกันได้ อันที่สบายใจให้พวกเราดูอันที่ไม่สบายใจให้กล้องดูได้เลยครับ ดูได้เลยครับ เอ้ย ดู ถ้า ได้ สมมติ เลย ขออนุญาตเลย ส่วนมากก็จะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ครับอย่างนี้อย่างนี้ใช่ครับ เพราะพี่เป็นคน ช ฟี อบ ด ชอบผลไม้ชอบ ผลไม้ ส้มโออะไรอย่างเงี้ย ใช่ เป็นคนชอบ เอาจริง ส้ นะ มโอกับแตงโมจะชอบเป็นพิเศษ พี่โน่เป็นแขกรับเชิญคนแรก ที่ฟีดเสมอต้นเสมอปลาย ใช่ ผลไม้ล้วนเลยพี่โน่ เพื่อนชอบยืมไปเล่น อ๋อ ใช่ ให้ดูหน่อยดูโทรศัพท์ผมมันน่าเล่นครับ อ๋อ ใช่ ไอ้อย่างพี่โน่ผมเห็นพี่โน่แบบทำหลายๆอย่างมากในฟีดอะเห็นเยอะมาก ครับ จริง ๆ อาชีพหลักๆของพี่อะคืออะไร ผมใช้คำว่าสารพัดรับจ้าง สารพัดรับจ้างอินฟู ใช่ครับเป็นคล้ายๆกินธรรมะครับเคยดูการ์ตูนเรื่องกินธรรมะไหมฮะ ก็คือญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ครับที่มันจะเป็นแบบเปิดร้านสารพัดรับจ้างใช่ผมว่าน่าจะเป็นประมาณ เพ นั้น ราะว่าดูทำหลายอย่างมากคือเป็น ใช่ เป็นอะไรมาแล้วบ้างครับที่แบบพอจะนึกออก เกษตรก็ทำครับเบื้องหลังก็ทำอย่างผู้ช่วยผู้กำกับ เบื้อง ย่า หลังหมายถึงว่าในวงการบันเทิงถูกไหมครับ ใช่ เป็นอะไร ใช่ บ้างมีทำอะไรบ้างเบื้องพุ่มกับ โอ้แทบจะ อ้ เคย ผู้ช่ว ทำทุกอย่าง ผู้ำบ แล้วใช่ครับ เพลงเขา240 ล้านวิว จริง โอ้
อันนี้คือท่าทีของอะไรครับการเยอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ แต่ มัน เยอะมาก มันเยอะมากพี่เตเกิดมาว่า AKA คือเซียนหลังอะเซียนหลังมาจาก ใครเป็นคนแต่งฉายานี้ครับซีดเอง ตั้งเองครับ ตั้งเองพี่ คือเราเป็นเซียนเรื่อง เราอุปโลกขึ้นมาเองครับว่าเราเก่งอะไรเงี้ยใช่ แล้วหลังคือ หลังคือเราเลย ก็คือเวลาเราเป็นเซียนอะไรสักอย่างอะพี่เหมือนแบบเซียนพระ เออ เซียนไก่ เข้าใจแล้ว เซียนนั่นเซียนนี่เซียนนั่นเซียนนี่อะไรเงี้ยก็คือเขาจะมีชื่อนำหน้าเฮ้ยเป็นเซียนพระเป็นเซียนนั่นเซียนนี่ อ๋อ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เซียนรถ เรา ซียน อุปโลกว่าเราเก่งทุกอย่างเราก็เอาเซียนแล้วก็ต่อด้วยชื่อเราเลย อ๋อ เหมือนไอออฟไงชื่อแบบทำเชี่ยวก็เหมือนกันอะเป็นชื่อที่เพื่อนตั้งให้ทำเชี่ยวคือทำเก่งทุกอย่างเลยนะทำเชี่ยว ใช่ อ๋อแล้วจริงๆเราเก่งทุกอย่างไหม มั้ง คนเป็นเซียนเนี่ยมันต้องมีครู ครับ อย่างพี่มีไหม มีครับ คือใครพี่ ถ้าแบบเอาครูทางด้านการใช้ชีวิตเลยคือน้าผม น้าแท้ๆของเรา น้าแท้ๆ ชื่อว่า น้า น้า ชั ชัย ย คือเขาสอนอะไรบ้างเป็นต้นแบบชีวิตเราไงบ้าง โอ้โห พี่ ทุกอย่างเลยครับ คือสมัยก่อนตอนแรกๆตอนที่แบบผมเคยไปเรียนที่สิงคโปร์ช่วงประมาณป .1 ป .2 ประมาณเนี้ยเราก็กลับมาอยู่กับยาย ทุกๆเสาร์อาทิตย์อ่ะเราจะไม่ไปเล่นเราจะไปหาน้าเพราะว่าเราไม่มีตังค์ไปโรงเรียน เราไม่ได้ตังค์ไปโรงเรียนเราต้องไปให้น้า ช่วยงาน ไปช่วยงานน้า น้าก็ให้งานเราทำด้วยในช่วง ใช่ แบบที่เราว่าง ใช่ครับงานแรกเลยที่ผมเคยทำแล้วก็ได้ตังค์กับน้าก็คือถอนกล้ารับจ้าง กล้าข้าวที่เขาเอาไว้ไปดำนา อ๋อที่อ่า ใช่เขาจะปลูกเป็นกล้าไว้เป็นแปลงกล้าประมาณ1 งาน แล้วเราก็ไปถอนกล้านั้นน่ะมัดเป็นมัด แล้วก็เอาไว้ไปดำมัดละบาท โหมัดละบาท มัดละบาท ตอนนั้นผมอยู่ประมาณป .3 มัดละบาท ทั้งวันนี้ได้มากี่บาท 16 ชั่วโมงผมได้ 7 มัด โห กี่บาทนะครับ 7 บาท 7 บาท 16 ชั่วโมง ใช่ เงินก้อนแรกผมภาคภูมิใจมากคือ 7 แบบ บาท นี่คืองานแรกในชีวิตเรา หัวกระปุก 7 บาทนั้นผมซื้อบุหรี่สูบเลยครับ ไอ้เรื่องจริงใช่ปะ จริง ตอนนั้นยังแบบห่อละ7 บาทอยู่เลยตอนนั้น และนี่ก็บอก ตอนนั้นห่อละ5 บาทเรียบร้อย ไม่แต่ว่าจริงๆมันมากกว่าเงินทองคือประสบ ได้ การณ์ ประสบการณ์ ชีวิตคือจริงๆนี่ยากมากๆมันไม่มีใครมานั่งสอนเราหรอก แล้วทุกวันนี้น้ายังอยู่ไหมพี่อยู่ในวันที่เราสำเร็จแบบนี้ปะ แกเพิ่งเสียไป ไม่นานนี้ ใช่ครับได้ปีหนึ่งพอดี อ๋อแต่เขายังอยู่ในวันที่เราแบบสร้าง ยัง ตั อยู่ ว ใช่ แล้วยังเห็น แต่ว่าเขาก็เห็น ผล ค ง วามสำเร็จของเราแล้วถูกไหมครับ เห็นแล้วครับใช่ครับเพิ่งเสียไปเลยเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับประมาณต้นปี ถ้าวันนี้น้ายังอยู่พี่อยากบอกเลยนะปะ มีอย่างเดียวที่ผมไม่เคยบอกเขาเลยก็คือว่าขอบคุณแหละใช่ครับขอบคุณที่แบบช่วยให้เราเป็นเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าแบบจริง ๆ แล้วเซียนหลังนี่คือถอดทุกอย่างออกมาจากเขาเลย ทั้งคำว่าเซียนกับทั้งคอสตูมการแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อที่ผมใส่ EP แรกที่เป็นคำว่าไล่อ้อยสีชมพูสีเขียวอันนั้นก็คือเสื้อแกเลยใช่ครับแกแต่งแบบนี้เลย คือกางเกงเจกับเสื้อปุ๋ยเราก็เอาตามเขามา แต่ก่อนไปเราก็รู้สึกได้นะว่าเขาแบบเหมือนเขายินดีกับความสำเร็จของเขารู้ว่าเราสำเร็จแล้วเขาไม่ห่วงเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ครับ เขาได้พูดอะไรกับเราแบบก่อนไปเขา พู แส ด ดงความรักอะไรกับเราแบบ มีคำหนึ่งช่วงก่อนที่แกจะไปอาทิตย์สุดท้าย แกพูดกับเราคำหนึ่งเราจุกอกเลยคือแบบแกแบบเหมือนแบบพูดได้ไม่ได้บ้าง เมื่อไหร่จะคืนตังค์ ยืมแกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ 3,000 ครับใช่2 ปีแล้วยังไม่ได้คืนกันเลย เอาจริงนะก็เป็นเหมือนต้นแบบชีวิต เออก็ถ่ายทอดมาเป็นเส้นหลัง ก็ถ้าไม่มีนะชัยในวันนั้นก็ไม่มีเซนหลังในวันนี้แน่นอน โอ้ยากครับ เพราะว่าแกสอนผมทุกอย่างทั้งเรื่องเกษตร เรื่องหาอยู่หากินอย่างเงี้ยพาผมไปยิงหนูไปนั่นไปนี่ คนหากินเก่งทำอาหารกินเก่งเนอะ ทุก EP ที่เห็นถ่ายในเซียนหลังก็คือแกทำเป็นหมดเลยแกพาผมทำเองใช่ครับแกเป็นคนพาผมทำเอง คืออย่างผมเห็นเซนหลังเนี่ยคือมาเห็นตอนที่แบบจังหวะแบบคนรู้จักเยอะมากๆแล้ว อยากรู้ว่าตั้งแต่คลิปแรกที่คนเริ่มรู้จักเรามันคือคลิปอะไรที่เริ่มต้นทำอะไรพี่ น่าจะสูบสระ สูบปลา สูบปลา จากบ่อ ใช่ จากสระอะไรที่ วิทย์บ่อ เออ วิทย์น้ำออกจากบ่อแล้วเราก็ลงไปจับปลาในโคลนอะ เอามันเป็นยังไงพี่ ใช่พี่ โดยรวมคิวน้ำเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นจากช่วงหนึ่งผมทำงานอยู่วงการบันเทิงในกรุงเทพแล้วทีนี้มันเป็นโควิด อ๋อ อ๋อ ช่วง ช่วงโควิ ล็อ ด กดาวน์ใช่ไหม ครับ เขาล็อกดาวน์แล้วทีนี้มันไม่มีงานให้ทำเลย เพราะว่าทุกอย่างมันถูกฟีดหมดเขาห้ามรวมตัวเกิน ห้ามออก 5 คน อ่ะ คือทุกอย่าง ดาวน์ด้วยอะไรด้วย ใช่แล้วก็อยู่ใช้ตังค์เก็บไปเรื่อยอยู่ใช้ตังค์เก็บตอนนั้นโอ้โหเก็บตังค์ได้ เยอะอะผมว่าน่าจะมีอ่ะ 3,500มั้ง 3,500อยู่ได้ประมาณเท่าไหร่พี่ 2,000 ครึ่ง 2 วันครึ่ง พอแล้วคือจริงๆใช้ตังค์เก็บแหละ พอหมดปุ๊บ ใช้ตังค์เก็บจนหมดแล้วรู้สึกเหนื่อยไม่เอาแล้วไม่อยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยเราทำไมเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลยครับเราสู้ไปเพื่ออะไรอะ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนตอนประถม ทุกครั้งที่เราเหนื่อยเราจะคิดถึงวัยเด็กเพราะว่าเด็กแบบเราสนุกได้เต็ม จริง ที่ เพราะมันไม่ต้องคิดอะไร ใช่ครับเราอยากไปใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะไม่เอาแล้วขอกลับบ้านดีกว่า แต่พอเรากลับไปบ้านประมาณวัน 2 วันอ่ะเรากลับคิดได้ว่าเฮ้ย
มันก็คงไม่ใช่เราคนเดียวที่คิดถึงเรื่องพวกเนี้ยมันก็คงมีอีก คนต่างจังหวัดหรือคนหลายๆคนที่ เป็น แบบ หมื่นๆแสนๆคนที่เขาไปทำงานต่างจังหวัดแล้วไม่มีโอกาสได้กลับบ้านยกเว้นปีใหม่กับสงกรานต์อะไรเงี้ย อืม เขาคงคิดถึงเรื่องพวกนี้เหมือนกันงั้นเราขอเป็นสื่อกลางของความคิดถึงแล้วกัน โอ้ ไม่ต้อง จริงๆคอนเทนต์มันเกิดขึ้นแบบ ใช่ครับ รอบตัวเราจริงๆ แต่เป็นเพราะว่าเราทำงานวงการบันเทิงหรือว่าเราก็เลยเหมือนมีไอเดียที่จะทำอะไรอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ ใช่ไหม ใช่ครับด้วยครับ อืม มันก็เลยรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยเราได้อยู่ในพื้นที่ที่เราอยากอยู่ ๆๆ และได้เป็นสื่อกลางของความคิดถึงเนี่ย อืม งั้นก็ขอทำเรื่องนี้พวกนั้นแล้วกัน แต่ตัวคอนเทนต์ที่ทำไปคลิปแรกมันไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้ตังค์เลยครับทำลงวันแรกคนดูประมาณน่าจะ 8,000 มั้ง เฮ้ยถือว่าเยอะนะ 8,000 ดีใจ วัน มาก เดียวเหรอ ใช่ฉลองเลย แล้วก็ฉลองวันที่ 2 คนดู 40,000 หุ้ย ใช่ อันนี้วันที่ 2 อันนี้คือก้าวกระโดดนะ ยอดวิวตอนนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ น่าจะ 2 ล้านมั้งครับ โอ้โหคิดว่าคนดูชอบอะไรจากคลิปนั้นพี่ ผมว่าน่าจะ1วิถีชีวิตแน่นอนครับเขาคิดถึงเขาอยากทำมันคือสิ่งที่เขาเคยทำตั้งแต่เด็ก 2 ความเรียลลิสติกอะไรเงี้ยครับ คลิปไหนที่มียอดวิวมากที่สุดพี่ น่าจะคลิปกับพี่โอ ประมาณเท่าไหร่พี่ยอดวิวตอนนี้ รู้สึกว่า7 ล้านก โอ้โห ว่า เฮ้ยแต่เหมือนผมเห็นอยู่ที่ ผมเห็น บอกว่า มันเป็นไวรัลมากผมว่าคลิปนี้ใครก็ต้องเห็น แต่ผมเห็นเป็นแบบฟีดในแบบ TikTok อะไรเงี้ย ใช่ครับ แต่ ที่บอกว่า ไม่ ทุ ด กคนเป็นน้องพี่โอหมดเลยที่ผมเห็นนะแล้วตลก พี่โอดู มาก เด็กสุดแล้วที่พี่เห็นทั้งหมดนั้นคือน้องพี่โอหมดเลยแล้วน้องแบบขาดเลย4-5 ปีเลยครับใช่ครับ พี่โอเขาชอบอะไรอยู่แล้วเนื้อะความแบบติดเขาเป็นคนติดดินอ่ะ ใช่ครับ อืม แล้วก็ลงก็ไม่คิดว่าแกจะติดขนาดนั้น แล้วติดมากจริงๆ ใช่ครับตอนแรกกำลังประชุมกันอยู่คือมันต้องลงน้ำพี่มันเป็นสระน้ำเราต้องลงน้ำแล้วในน้ำนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรด้วย เพราะว่าแถวๆนั้นแถวๆปทุมแถวๆอะไรมันก็ขึ้นชื่อเรื่องงูเหลือมเยอะตัวเหี้ยเยอะอะไรเงี้ยคือมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วสระมันก็น่ากลัวด้วย แล้วทีนี้ก็เลยแบบเหมือนแบบจะหันมาคุยกันอะว่าแบบเฮ้ยเราจะให้พี่โอลงตู้มเนี่ยยังพี่โอโดนอ่ะพี่ยังไม่ถึงลงเลยอะหันมาคุยเพื่อนเฮ้ยเราจะให้พี่โอตู้มแล้วน้ำเย็นแล้วก็ลงไปลุยกันเขาก็อยู่กันจนแบบใช่ครับ แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ว่านิยามของคำว่าเสื้อปุ๋ยของเราไม่เท่ากันครับผมใส่นี่คือสวนอ้อยนะเขาใส่นี่สวนพฤกษาเลยครับคือแบบดูคนละม้วนกันไปเลยอะ อยากรู้ว่า EP ไหนที่ถ่ายแล้วแบบยาวนานที่สุดเพราะมันเป็นด้วยความเป็นเรียลนะมันจะตัดต่อน้อยมาก ใช่ครับ EP ไหนปล่อยไปแล้วนานที่สุดพี่ เป็น EP แรกที่เปิดช่องใหม่ กี่ชั่วโมง 24 ชั่วโมงครับ 24 ชั่วโมง นี่ เล สรุป ย คือหมายถึงว่า เรนเดอร์แล้วพร้อมลง ถ่าย ตอน ฟุ ฟุ ต ต เต็ม มาแรกๆประมาณ64 ชั่วโมง โอ้โห 64 ชั่วโมงก็ตัดเหลือ 64 ชั่วโมงคือ เราถ่ายอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ ตัดอยู่อีกประมาณ 14 วันประมาณ 2 สัปดาห์เหมือนกัน ก็ถ่าย 2 สัปดาห์ ตัดอีก 2 สัปดาห์ แล้วก็พอได้ 24 ชั่วโมงเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอ็กพอร์ตออกมาก็ประมาณ 2-3 วันแล้วครับเพราะว่าไฟล์มันหนา ใหญ่ มาก มาก อยากหนามากใช่ครับแล้วเราก็เอาไปลง YouTube เพราะกะให้เป็น EP แรกเรนเดอร์อยู่วันครึ่งสรุปแจ้งเตือนขึ้นมาห้ามลงเกิน 12 ชั่วโมง หรือ128 กิกผมก็เพิ่งรู้ ณวันที่มันพอไปรอดคนเริ่มรู้จักเริ่มดังขึ้นมาแล้วอะความรู้สึกแรกเป็นไงพี่ ทำอยู่ประมาณ 2-3 เดือนจนแบบมันมีวันหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่าคนรู้สึกเราเพราะรู้จักเราเพราะว่ามันมีหนังเรื่องนึงเข้ามาแล้วเราแบบอยากออกไปดูที่ศรีสะเกษใช่ครับแล้วเราก็ออกไปสักพักหนึ่งคนแบบเริ่มมาดูอะไรวะ เฮ้ยมากรีดเรา เหมือนแบบมาขอถ่ายรูปมานั่นมานี่อะไรเงี้ยครับเริ่มเยอะขึ้นสักพักไม่ได้ดูแล้วหนังใช่ครับพี่ก็ได้กลับเลยกลับบ้านดีกว่า เริ่มถ่ายแล้วเริ่มมีลูกค้าติดต่อมาลูกค้าตัวแรกจะจำได้อยู่ป่าวว่า จำได้ เป็นโปรดักต์ กลางๆค่อนข้างไปทางถูกเลย กลางๆ เป็นครีมกันแดด อ๋อโปรดักต์ตระกูลกันแดดอ๋อ ตระ เพ กูล ราะเรา กันแดด เลฟไลฟ์สไตล์เราเป็นลุย ใช่ครับตระกูลกันแดด เราด้วยความพอเราเรียวมากๆอย่างเงี้ยพอเขาติดต่อมาอย่างเงี้ยเขาเรียกเขาบรีฟเราเยอะป่ะแบบทำนู่นต้องทำนี่ต้องทาอย่างนี้ทาอย่างงู้นอะไรเงี้ยเขานี่เราป่ะ มันมีคำหนึ่งที่ผมบอกเขาอะว่าแบบประมาณว่าแบบพี่แค่แบบทิ้งคีย์เมสเซจมาที่เหลือเชื่อใจผมอะไรเงี้ยแล้วผมทำให้พี่เองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเขาก็เชื่อเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีก็โชคดีแล้วก็ปล่อยเต็มตามสไตล์เลยครับคลิปนั้นไปรู้สึกว่าไปทอดแหก็แทบจะครีมกันแดดทั้งคลิปเลยครับ ไม่ทอดแล้วทาอย่างเดียว อย่างเงี้ยทั้งเทปเลยแล้วกลัวเขาไม่ชอบแต่พี่จนเขาแบบดูเทปเฮ้ยเยอะไปว่ะเยอะ เลิกทา ลงหน่อยอะไรเงี้ยพี่โอเคแล้วพี่โอเค ไม่แต่เขาฟีดแบ็กเขาโอเคใช่ไหมครับ ฟีดแบ็กโอเคครับฟีดแบ็กเขาดีเลยแล้วพอเขาซื้อคลิปนึงเสร็จปุ๊บต่อมาเขาซื้อ4 คลิป4 เทปเลย โอ้โห ใช่เขาซื้อ4 เทปเลย แสดงว่าเขาชอบ เขาชอบ แล้วอีก 4 คลิปเราก็ทาแบบเดิมปะหรือว่า เหมือนเดิม ช่วงนั้นยอดวิวตกไว้ทาแต่กันแดดเลย ไม่ครับคนชอบ คนชอบ คนชอบ คนเชียร์เพราะว่าแบบคนเชียร์ว่าแบบเฮ้ยมีสปอนเซอ มีสปอน ร์ แล้ว อะไรเงี้ย จริงเรามีแฟนคลับที่คอยแบบผลักดันเราอยู่ที่แบบเขาเชียร์เราอยู่หลังบ้าน สนับสนุน แล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็นตัวแรกอะเลทนั้นปุ๊บจนถึงตอนเนี้ย
เรทเราแบบหมายถึงว่ากราฟของราคาเราเพิ่มขนาดไหนตอน ประ นี้ มาณ 10 เท่าจากอันนั้น คนแรกเขายังทำงานกับทางเราอยู่ไหมครับ เคยซื้อเมื่อประมาณปีที่แล้ว ก็ ก็ ยังทำงานด้วยกั ยั น ง อยู่ ให้ราคาเดิม ให้ราคาเดิมหรือให้ราคาตั้งแต่แรกเลย ใช่ นะ ค ค รั รั บบ ราคาแรกเลย โอ้โห เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเขา เข้าใจมา เข้าใจ เราก็จะเอ้ย ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบราคาแรกถึง จริง ๆ ผมคือประธานบริษัทนั่นเองครับ จริงเหรอครับ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงรอผมเดี๋ยวผมลงไปเซเว่นแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้อมาถ่ายให้ดูพี่ เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องที่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย รื่องความใจอ่ะ อืม เพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบกิฟต์แอนเทคแล้วเขาให้โอกาสเราแต่วันแรกเราก็แบบณวันนี้เราก็ยังให้เขาเหมือนเดิม ใช่ ถูกไหมพี่ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะพอจากทำคลิปมาเรื่อยๆ จนต่อยอดเป็นหนัง คือตัวพี่เองทำหนังชื่อว่าเซียนหลัง ครับ ถูกไหม ใช่ครับ อะไรคือแรงบันดาลใจในการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาพี่ คือผมเป็นคนชอบทำหนังอยู่แล้ว อืม ชอบทำหนัง ตอนที่มาอยู่กรุงเทพก็ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังเกี่ยวกับหนัง ใช่ครับก็ทำเบื้องหลังด้วยทำเป็นผู้ช่วยทำเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วด้วยส่วนตัวคือชอบทำหนังอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าอยากทำหนังเรื่องนึงที่มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตจริงๆอะ อืม อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่เอาบิ๊กไอเดียที่มันดูน่าสนใจมาสวม เกี่ยวกับเรื่องราวของวิถีชีวิต อย่างเช่นแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่กำลังจะตาบอดในอีก15 วัน แต่เขาอยากจะเห็นทะเลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ตาเขาจะบอดอะไรเงี้ยใช่ เราก็เลยเอาความเป็นแบบบิ๊กไอเดียที่มันมีความเป็นซีนิมาติกหน่อยอะไรเงี้ยเอาเข้ามาแล้วก็เล่าเรื่องพาร์ทของเพื่อนกับวิถีชีวิตอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นความเป็นตัวเราแหละ แต่ว่าใส่สตอรี่เข้าไปใน ใช่ครับในภาพยนตร์ ซึ่งคนที่เขาชอบดูในยูทูบเราอยู่แล้วด้วยเขาก็ติดตามไป ใช่ แล้วโอกาสมันก็ยังเข้ามาต่อเนื่องถูกไหมพี่ อย่างแบบมีวันเพกาวเนี่ยเขาติดต่อมาทำรายการเฮ็ดอย่างเซียนหลังถูกไหม ครับ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอ่ะ วันแรกผมคิดว่า call center แล้วโทรมาว่าไง นี่กี่ปีแล้วมาแล้วครับ กี่ปีมา นี่ แล้ว น่าจะปีเกือบ2 ปีเลยครับ ตอนนั้นเขาโทรมาว่าไงสมมติฮัลโหล ฮัลโหลพี่มาจากช่องบ้านกดตัดสายเลยมาโกหกกู แต่สายเลยสายแรก ฉันรู้ทันแกนะ แล้วจากหมายถึงว่าจากที่เราทำรายการชิวๆมาตลอดพอเป็นรายการที่เป็นช่องวันแล้วเป็นแบบจริงจังขึ้นเงี้ยความเป็นตัวเองของเรายังอยู่ครบป่ะหรือกดดันมากขึ้นป่ะในการ อยู่ครบแต่ตอนแรกกลัวครับ กลัวว่าเราจะทำแบบได้ไม่ดีอย่างที่เขาแบบต้องการ แล้วมีดาราเข้ามาร่วมถ่ายแต่ละรายการยากอะพี่พอแบบพอถ้ามันเป็นเพื่อนเราอะเรารู้จักหมดเรารู้ว่าเล่นอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พอเป็นดาราที่แบบเฮ้ยเราจะเล่นอะไรกับเขาได้บ้างมันมี ใช่ มี ค ก รับ ดดัน ตอนแรกก็กดดันครับ แต่หลังๆมากับคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะชอบกันอ่ะขอเราชอบกันในตัวของตัวตนที่เป็นเราจริงๆดีกว่า อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสละว่าจะต้องแบบไปวางตัวแบบไหน เราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นไปเลย แล้วตั้งแต่ร่วมงานมาพี่มีดาราคนไหนไหมที่แบบไม่กล้าทำกิจกรรมกับเรา ผมว่าไปทางกลัวมากกว่า กลัว เขากลัวใช่ครับกลัว ใครนะ พี่โอบกับพี่อัพ อ๋อ เขาน่าจะกลัวครับ อะไรครับ สระนั้นมันน่ากลัวจริง คือตอนนั้น ผมยังกลัวเลย ก้าไปทำอะไรนะครับ ไปงมไหลบัว คือ มันคือส่วน อยู่ ที่อยู่ข้างล่างแล้วมันจะขึ้นมาเป็นใบ แล้วก็ มันจะมีวิธีหาแบบถ้าสมมติว่ามันไอใบใหม่ที่มันจะขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะถ้ามันหันไปทางไหนอ่ะไหลจะอยู่ทางนั้น โอ้โห ใช่แล้วเราก็จะมุดงมลงไปแล้วก็แบบไปไล่เอาสายบัวครับไปเจอไหลมันแล้วก็เราก็เด็ดเอาไหลขึ้นมา คือพวกเขาบอกว่าจริงๆงูมันเยอะใช่ไหมพี่ งูเยอะ คือผมยังใจแบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะขนาดลงไปอ่ะ กลางวันด้วยใช่ไหมหมายถึง ใช่ ว่ กลางวัน แต่ความกลัวคือน้ำมันลึกก่อนเลยเลยนะมัน น้ำไม่ลึกแต่น้ำนี่ดำเลยลอยคออยู่ในผมแบบสังเกตตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าปลายบัวดิ้นนี่คือแบบอะไรมาวะ อะไรที่จะอันตรายได้บ้างนะแบบจระเข้คงไม่มีเนอะ จระเข้คงไม่มีแต่ผมว่าที่มีแน่ๆคืองู มีงู ซึ่งแถวภาคนั้นคือน่ากลัวสุดคือพวกงูเห่าน้ำ อ๋องูเห่างูเห่า ใช่ เมื่อกี้กำลังจะพูดก่อนที่พี่พูดคนนี้เอ้ยพี่ผมอยากไปรายการพี่นะ อยากไปเหมือนกันแต่ว่า แต่พอพูด ข อันนี้มาเริ่ม กินมันมีอะไรนะครับ มันก็มีหลายอย่างที่แบบเราไปสนุกได้ เอางี้ ที่ มี แบบ เทปหนึ่ง ปลอดภัย มาร์กเตไปได้ไหมพี่ ไปได้เอาแบบเทียบปลอดภัยเลย ยินดีเลยมาร์ก ปลอ เต ดภัยไปที่ไหนดีครับ ปลอดภัยก็มีเอาต่อครับ เอาต่อหลุมต่อเหลืองตัวใหญ่อะพี่ตัวแบบเท่านี้อะใช่ต่อยทีก็แค่เป็นรู แค่ต่อยทีต่อมันก็ตายแล้ว แต่เราไม่รู้ โอ้ไม่ต่อไม่ทิ้งเหล็กในด้วยพี่ต่อจิ้มแล้วจิ้มอีกได้ อะไรให้กูไป เอา EP ง่ายกว่านี้ก็ได้เนี่ยผมกำลังหาแขกอยู่เลย เอ้ยอันนี้สนใจละ ก็คือไปเอาไข่จระเข้ จระเข้ ใช่ไปเลยเนี่ยยังหาแขกไม่ได้เลย ยิ่งสัตว์ดุร้ายมากๆอ่ะมันจะมีการแบบว่าระวังเป็นพิเศษย่างงี้ คือจระเข้กับฉลามเนี่ยนิสัยเหมือนกัน ผมเนี่ยชอบดำน้ำฟรีไดฟ์อาจารย์ผมนี่คือจะสอนตลอดว่าถ้าเราเจอสิ่งที่ดุร้ายเราต้องแบบคอนเซนเทรตกับมัน ต้องจ้องมัน คือ ไว้ ใช่ครับ อย่าหนี อย่าไปแบบ
เพราะหนียังไง ลนแล้วหนี ก็โดะใช่ไหม ใช่ครับก็คือจ้องไว้แล้วก็ถ้าฉลามมามันจะไม่ได้พุ่งหาเราเลยมันจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆมาสังเกตเราก่อนจังหวะนั้นน่ะให้เราเอามือผลักจมูก จ มันขึ้ มู น ก ไปเลย จุดออกของมันคือตรงจมูก ใช่ครับ จริงเหรอ ผลักมันขึ้นไปเลยเนี่ยผมไปปีล่าสุดอาจารย์ผมโน้ตฟักยิบมึงชุดการ มึงจุดอ่อนมันคือจมูก ดูชุดตะบานนะยิบของให้กูหน่อยชุดตะบานตอนนี้อาจารย์ผมว่ายน้ำท่าเนี้ยไอ้ดิเข้าใจดิ จุดอ่อนคือจมูกจุดอ่อนอาจารย์อะแขนกูไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อผมเห็นที่ไปเผยที่ล้วงไปหยิบปาตี ปาตีน บ้งแล้วที่ ใช่ หน้า ครับ ลงไปทั้งหน้าเลย พี่เฟย เฟยลุยมาก แต่พี่อยู่ไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นเลย ผมจะเห็นแถบเสื้อน้ำเงินอยู่นั่นแหละผมนะฮะจะเหลือแต่แถบนั่นแหละ เฟยการเฟยการ ใช่ครับไปด้วยกัน ด้วยความที่เราเป็นคนบ้านๆเนี่ยการที่เขามาเจอเราเนี่ยรู้สึกกดดันปะ แรกๆกดดันนะครับ แต่ผมมีแบบความเชื่อแบบส่วนตัวเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเราจริงใจกับใคร เรามักจะได้ความจริงใจตอบอะไรเงี้ยก็คือเราก็แสดงความใส่ซื่อแบบนี้ของเราไปเลย ถ้าเขาจะชอบเขาก็ชอบ ถ้าเขาจะชอบต้องชอบในที่เราเป็นเรา พอรับมือกับคนหลาย ๆ แบบแล้วอ่ะมันถึงว่าเราก็จะรู้สึกว่าเราเก่งในการเข้าสังคมหรือในการรับมือกับคนมากขึ้นไหมครับหมายถึงว่าเบื้องหน้าในฐานะเบื้องหน้า ผมว่าด้วยครับด้วยมันทำให้เราแบบมองคนง่ายขึ้น เพ แล้ว ราะ รู้ว่า เราเจอ คนแบบนี้ คนเยอะ จะรับมือยังไงอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ครับพอเราเจอคนเยอะๆเรารู้แล้วถ้ามาสเต็ปนี้จะเป็นประมาณอย่างนี้ถ้ามาสเต็ปนี้ก็จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราต้องทำตัวแบบนี้ค่อยๆงัดความเป็นเราในแต่ละมุมออกมาใช้อะไรเงี้ยครับใช่ ผมว่าการทำรายการมันทำให้สกิลการเข้าสังคมอะไรของเราสูง ผ ขึ้น มว่าดีขึ้นใช่ดีขึ้นเยอะมากๆ เราด้วยการทำรายการอะพี่มันเป็นรายการแบบบ้านๆเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยมันแบบเคยมีคอมเมนต์ที่ด่าเราหรือดูถูกเราปะ มี เยอะไหมพี่ เยอะครับเยอะ แรงที่สุดที่เขาด่าเราคืออะไรพี่ เราเคยโดนด่าในมุมที่เราไม่ใช่แบบนั้นไหมฮะแล้วเราจะรู้สึกแบบ ที่เราไม่ได้เป็น ที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอยากจะอธิบายแต่มึงตัดสินกูไปแล้วอะแต่แบบอธิบายก็ไม่ได้อะไรเงี้ยพอเราไปเจอคนเยอะๆอะไรมากๆเนี่ยมันมักจะมีคอมเมนต์แบบประมาณแบบดังและยิงอะไรเงี้ยแต่น้อยเข้าใจ จริงบอกไว้ตรงนี้เลยนะไม่ได้ยิงกูแค่เหนื่อย แค่เหนื่อยจนแบบเราแบบ จริงวันนี้ energy เรามันแบบใช้กับงานไปเยอะ แต่ว่าแบบโมเมนต์นั้นแบบไม่ได้เกิดจากการที่แบบเราไม่ได้ปฏิเสธเขาหรืออะไรนะครับเกิดจากการที่แบบเขามาขอถ่ายรูปแล้วก็เราแบบได้ครับอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติไม่นับเรื่องเนี้ยครับเรื่องแบบอยากรู้ว่าคนแนวเซียนหลังอ่ะเป็นคนที่แบบรับมือคอมเมนต์สูงแบบเนกาทีฟคอมเมนต์ทั่วไปอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นคนปล่อยผ่านบ้างหรือว่าเราแบบ แต่ก่อนผมรับไม่ได้ อ๋อจริงเหรอเป็นคนแค แต่ ร์ ก่อน เหมือนกั รั น บ ใช่ไหม ไม่ได้ เป็นคนแคร์คนครับ อืม เราเป็นคนแคร์คนแบบไม่อยากให้เขาเข้าใจเราผิด อยากให้แบบเฮ้ยลองมองเราในมุมใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยคือแต่กลับรู้สึกว่ายิ่งอธิบายยิ่งแย่ใช่ครับคนเราจะมีทั้งหมด3ประเภทครับเราเดินขึ้นไปบนไหนก็ตามที่เราไปเจอคนเยอะๆอย่างเช่นแบบพวกรถบัสรถทัวร์หรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย1 วันอ่ะเราจะมี3ประเภทเนี้ยเอาไว้แบบจำแนกคนที่แบบเราเดินผ่านแล้วเรารู้สึกชอบเขาเลยอันนี้คือคนที่ประเภทแรกคนที่2คือเดินผ่านแล้วรู้สึกเฉยๆเดินผ่านแล้วแบบเฉยๆก็เดินผ่านแล้วก็จำไม่ได้ละใช่แต่เราจะจำคนที่เราชอบได้กับ3ก็คือเห็นแวบแรกกูไม่ชอบหน้ามึงแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็จำได้ คนเราจะมีอยู่3ประเภทใช่อันนี้ก็จำได้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะไปตกอันไหนของใครใช่แค่เขาเปิดผ่านมาเราจะเป็นมุมไหนของ ถ้า เขา เรามองในมุมเนี้ยตัวเราเองยังมีเป็นอย่างนั้นหมายถึงว่า เรายังเป็นเลย คนอื่นทำไมถึงจะเนอะใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราก็อาจจะเป็น เรายังเป็นเลย ไทป์นี้ของคนอื่นก็ได้ ใช่ครับเราอาจจะเป็นแวบแรกที่ไม่ชอบของเขาก็ได้อะไรเงี้ย อ่ะด้วยการทำพาร์ทรายการเยอะมากๆเนี่ย อืม ณวันเนี้ยในมุมพี่นะรายการที่พี่ทำทั้งหมดอ่ะถือว่าพี่สักเซสในการทำรายการยัง ผมว่าการทำมันเป็นความสักเซสมันเป็นกำไร แต่สิ่งแรกที่เราแบบพอใจมากๆก็คือการที่ได้อยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้มากกว่าใช่ครับในคอมเมนต์ด่าผมเป็นพันได้นะ แต่ขอแค่มีสักคอมเมนต์เดียวที่บอกว่าขอบคุณที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยคือแค่นี้เราก็โอเคละเราพอใจละคือเขาใช้คำว่าตอนแรกไม่มีเป้าหมายในชีวิตแล้ว แต่เป้าหมายชีวิตของหนูตอนนี้ก็คือทุกๆวันเสาร์ได้ตื่นมาแล้วแบบเจอพวกคุณโอ้โหพี่มันหวั่นไหวอ่ะเจออะไรเงี้ยแล้วมันแบบโอ้มันฮิวใจเรามากเลย งั้นแสดงว่าโกของเราอะสมมติที่บอกว่าโกของเราคือนั้นนะเราสำเร็จแล้วมีโกที่ใหญ่กว่านั้นป่ะหรือไม่ เราอาจจะเป็นสื่อกลางของความคิดถึงครับแต่ว่าในอนาคตเราอยากเป็นสื่อกลางของความช่วยเหลือในคนในอีสานอะไรเงี้ยใช่ครับ มันก็ อ เป็ ย่าน ง ภา เก พที่ ษ ให ต ญ่ ร ขึ้ ก น รอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบ นี่นะ ลองหามุมใหม่ๆให้เขาได้ทำบ้าง โอ้ยดีนะเพราะว่าเราเป็นคนเข้าใจถึงแบบทุกอย่าง แก่น วิถีชีวิตปัญหาอะไรทุกอย่างอยู่แล้วเนอะเราก็ ได้ การจะแก้ ได้ ไข รับ หรือ แล้ว ช่วยเหลือ ไง สักอย่างอะเราจะรู้ดีอยู่แล้วว่าคนต้องการอะไรอะไรเงี้ย ใช่ครับ โอ้งั้น ดี พูดถึง ครับ พาร์ทช่วยเหลือความอีสานเงี้ยถ้าให้แบบเซนหลังคิดว่าความเป็นอีสานที่แบบพราวมากคืออะไร จริง ๆ แล้วอีสานไม่ใช่สถานที่ครับ แต่อีสานคือผู้คน ผมรู้สึกว่าคนอีสานเนี่ยจะมีลักษณะหรือความม่วนความอะไรบางอย่าง เคยไปเจอคนจังหวัดเดียวกันกับตัวเองในสถานที่อื่นไหมเคยไหมพี่
สมมติแบบเราไปถ่ายงานต่างจังหวัด แต่เราดันไปเจอคนจังหวัดเดียวกันอะหรือคนพื้นที่เดียวกันอะเราจะคุยกันสนุกมากนะนั่นแหละผมว่ามันเป็นโมเมนต์อย่างนั้นอะผมว่าเสน่ห์ของมันก็คือจริง ๆ แล้วคนที่นั่นเขาสามารถชวนคุณกินข้าวโดยที่เขาไม่รู้จักคุณมาก่อนได้เลยใช่ครับ พูดถึงเรื่องกินข้าว จริง เพราะอาหาร อาหารอีสานเป็นสิ่งที่แบบผมว่าทุกคนแบบชื่นชอบมากๆแล้วจริงๆการที่ชาวต่างชาติมาที่ไทยก็ชื่นชอบอาหารอีสาน อะไรคือแบบหัวใจหลักของอาหารอีสานพี่ ผงนัวครับ ผงนัว เฮ้ยเหมือนทำไปเล่นแต่เรื่องจริงนะ แต่เรื่องจริง ผมว่าเรื่องจริง ผงนัวปลาร้าครับ อืม แต่ว่าถ้า ผงนัวปลาร้า ขาดผงนัวยังได้นะแต่ขาดปลาร้าผมว่า จริง ยากเลย อยากรู้2อย่างเกี่ยวกับอาหารอีสาน คือเอาส่วนตัวพี่นะสำหรับพี่อาหารอีสานอันไหนกินยากที่สุด ถ้าหน้าตาน่าจะเป็นต้มอึ่ง อ๋อ เฮ้ยแต่ แต่ต้มอึ่งหน้า ผมเคยกิน ตา แล้ว น่ากินนะ ใช่ไหมถ้ากินยากแล้วเฉพาะถิ่นเลยผมว่าแกงขี้เหล็ก ถ้าฟังจากชื่อแล้วขมปะน่าจะขมปะ ขมแบบจัดๆเลยครับมันแล้วแต่คนต้มนะครับบางคนไม่ชอบขมมากเขาก็ต้มหลายน้ำให้มันแบบเริ่มเป็นจืดๆละจืดๆใส่กับพวกหนังวัวหนังควายอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดแบบใครชอบขมก็จะต้มแค่น้ำ2 น้ำแล้วก็มาทำมาแกงแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ โอ้ยไม่ใช่แค่เรื่องอาหารคนอีสานเรื่อง culture อะไรของเขาความเชื่อของเขาอย่างเงี้ยที่แบบ ห้าม เขาจะ ทำสิ่งนี้ strong belief มากอะไรอย่างเงี้ย ห้ามทำสิ่งนี้เลย เยอะผมว่าเยอะมากๆ คือความเชื่อแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแบบมันจะเป็นวัยอย่างแบบคนที่แบบเป็นคนแก่แล้วอายุเยอะแล้วไซส์แบบ40-50อัพขึ้นไปเนี่ย ครับ เขาก็จะมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีสางนางไม้ซะเยอะก อื ว่า ม เยอะกว่าเด็กทุกวันนี้ อืม เด็กทุกวันนี้ก็จะมีความเชื่อกันอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วหมายถึงว่าเด็กทุกวันนี้ก็ยังมีความเชื่อที่เป็นเฉพาะของภาคอีสานด้วยเหรอครับ ใช่ครับก็มีอะไรเงี้ยครับ ผมเพิ่งรู้นะ แต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องผี อืม เรื่องผีซะเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วส่วนตัวพี่เองเชื่อป่ะเรื่องผีเรื่อง ผมมาเคยเชื่อ ทำไมใช้คำว่าเคยเชื่อ ผมเคยกลัวผีมากๆจนขนาดแบบขี้ขึ้นสมองเลยครับเคยกลัวมากกลัวชนิดที่ว่าแบบให้ยายไปเฝ้าหน้าห้องน้ำอะ อืม แบบนั้นเลยอะคือแบบไปโผล่ ผีของที่ภาคอีสานเขามีชื่อเรียกแบบspecific สายพันธุ์อะไรกันบ้างไหมครับ เยอะครับ มีเช่นอะไรบ้างครับ ปอบกระสือ อ๋อบอกกระสือก องกอยอ่ะถ้าผี กองกอย แบบ เคยได้ยินเคยได้ยิน ใช่ถ้าผีแบบผีตามแบบพื้นที่อะไรคือผีกองกอยอะไรเงี้ย อ่า ผีเป้าผีโพง อืม อะไรเงี้ยครับ ซึ่งพวกนี้ก็ถูกเล่ามาโดยคนยุคก่อนอีกที ยุค ถูกปะ ใช่ครับ ผีเป้า ยุคก่อ เป็นไงพี่ ผีเป้าคือผีที่เขาเลี้ยงไว้ ที่คนมีของเลี้ยงไว้ อ๋อ แล้วเขาจะปล่อย เรื่องที่หยดอะไรอย่างนั้นเลย ใช่ครับแล้วเขาจะปล่อยให้ของเขาออกมาหากินตอนกลางคืน ในช่วงวันศีลดับ แล้วค่อยกลับไปหาเขามันก็จะเป็นลูกไฟเป็นแสงกลม แต่เรื่องลูกไฟเนี่ยบางไฟพญานาคอันนั้นก็เป็นลูกไฟเหมือนกัน ๆอันนั้นก็เป็น ซึ่งอันนั้นเคยเห็นไหมครับเคยเห็นกับตา ผมไม่เคยเห็นเลย เขามียังไปดูกันอยู่ไหมครับ ก็ยังมีไปดูแต่ว่าเจอไหมก็บางทีก็ไม่ได้ อาจจะไม่เจอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแต่แบบ มันก็เริ่มซาไปเรื่อย อ๋ออๆอะไรเงี้ยครับเริ่มซาเริ่มอะไรไปเรื่อย อย่างที่พี่พูดเรื่องผีไปเยอะเมื่อกี้เคยเจอผีป่ะ ๆเคย ผมเคยเจอ จะเลยนะ จ่าๆเลย ยังไงพี่ ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นช่วงฤดูหนาว อ่า ย้อนไปสักประมาณ10 กว่าปีที่แล้วผมอยู่ประมาณสักม3ม4 อืม แล้วก็ออกไปยิงหนู สมัยก่อน ตอน ออกไปยิงหนูตอนกลางคืนก็คือตอนเช้าเราจะเอาข้าวไปหยอด อืม ปล่อยไว้แล้วก็เดี๋ยวหนูมันจะมากินตอนกลาง พวกหนู คืน นา ใช่ครับพวกหนูนาแล้วก็เราก็ยิงต้องเล่าแบบบรรยากาศเถียงนาก่อน จะเป็นต้นมะม่วงใหญ่ๆเลยเป็นมะม่วงป่าพี่สูงมากๆประมาณแบบเป็น10 เมตรเลย แล้วก็มีเถียงนา ซึ่งเป็นเถียงนาเนี่ยเป็นปกติของเถียงนาแล้วเขาก็จะมีใต้ถุนที่เขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วเป็นคอกข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งก็จะเป็นชานเถียง เป็นชานเหมือนเป็นชานไม้อะไรเงี้ย ครับ แถวบ้านผมเรียกซ่านเถียงแล้วก็เป็นห้องหนึ่งเล็กๆ มีประตูอะไรเงี้ยเถียงก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยแค่นี้เลย วันนั้นผมไปยิงหนู เป็นคืนที่แบบเงียบมากเงียบแบบเงียบไม่มีลมไม่มีอะไรจนตอนแรกเราคิดว่าฝนจะตก แต่ไม่ตกเว้ยสักพักหนึ่งมีลมพัดมาวูบหนึ่งอะเราได้ยินคำว่ามาพี่ มาพี่ มาพี่แปลว่ามานี่ เอามานี่ มานี่ อ๋อ มาพี่ มาพี่ ลมมาทีไรก็มาพี่แล้วก็งงใครวะมีคนมาเรียกเราหรือเปล่าวะเราก็เลยแบบค่อยๆแบบ เปิดแง้มเถียงไป แล้วก็ลมมันก็หยุดก็ไม่มีอะไรเงียบสักพักหนึ่งเราปิดเถียงอีกลมมันตีมาอีกแรงๆมาพี่อะไรเงี้ยเริ่มถี่ขึ้น เราก็เลยแบบเปิดประตูเถียงสวนออกไปเลยคือแบบกะออกไปดูเลย ผมยันประตูเถียงออกไปเสร็จปุ๊บหน้าผมเห็นแบบมันก็จะเป็นช่องตรงชานเถียงครับคือมองเห็นทะลุไปด้านล่างเลยข้างๆกับต้นมะม่วงใหญ่ๆมันเป็นคล้ายๆพระสีเหลืองๆควักมือเรียกเราเงี้ยเมื่อพี่ ตัวใหญ่ เมื่อพี่ตัวเท่าคนเลย เมื่อพี่คือแบบเรามองคือเป็นพระเลยอะคือเป็นพระเลย จนเช้าคือนอนไม่หลับเลยจนเช้าแล้วเช้าแบบพอมันเงียบปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจออกมาจากเถียงเพราะว่าแบบเฮ้ยเราก็รู้ว่าผีไม่หลอกก่อนเช้าผมออกมาจากเถียงปุ๊บเรียบร้อยเต็ม อ้าวอยู่เหรอพี่ กระสอบสุบต่อพี่
กระสอบเขาเอาไปสวมต่อไปพี่ ผมจำได้เลยเกียร์ไต่16พี่สีเหลือง มันโดนลมพี่ แล้วมาพี่มาจากไหนอ่ะ น่าจะ จิตปรุงแต่งเหรอ น่าจะโดนสนูเบ้าข้างล่างที่เราเสียบไว้ใต้เถียง จริงด้วยเมื่อกี้ ใช่พี่น่าจะโดนสนูเบ้ามันชอบแบบดูอะไรเงี้ยเวลาแบบสนูเบ้าโดนลม เยี่ยเกือบ10 นาทีเมื่อกี้ที่นั่งฟัง ผมหยิบมีดได้เล่มหนึ่งผมสับต่อแล้วก็เผาทั้งกระสอบเลยพี่ผมเผาตรงนั้นเลยผมนั่งดูให้มันไหม้จนหมดด้วยอะแบบแค้นมากอะจะทำกูกลัวทั้งคืนใช่พี่ผมมาเคยกลัวผีจนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่กลัวเลย คือเป็นแบบทำให้เรารู้ว่าอันนี้ผีไม่เชื่อเลยเลย ไม่คือถ้าเห็นจะวิ่งแน่นอน แต่ตั้งสติได้จะถามเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แต่ก่อนตอนเด็กผมกลัวผีมาก คือนั่นแหละที่เราย้อนว่าแบบเฮ้ยถ้าจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำทีต้องให้ยายแบบมาเฝ้าหน้าห้องน้ำแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนพี่สาวยายย่าขาวแกเสียชีวิตแล้วผมอาจจะสนิทกับแกเป็นแม่ชีที่อยู่วัดใช่พี่แกเป็นแม่ชีที่แบบแกบวชชีเลยบวชชีแบบปงผมเลยอยู่วัดแล้วผมชอบไปเอาขนมจากแกตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วแกเสียเสร็จปุ๊บเราเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การสูญเสียแต่มันคือการที่เราไม่มีโอกาสได้ล่ำลามากกว่าเราก็เลยแบบอยากลาเขาสักครั้งอ่ะอย่างน้อยให้ได้บอกว่าเอ้ยโชคดีนะครับยาขาวใช่ไหมแบบขอแค่ได้บอกอ่ะแล้วเราก็เลยแบบทำทุกอย่างที่มันจะเห็นผีแต่มันไม่เห็นใช่ คืออยากเจออยากบอกอีกสักครั้งหนึ่ง ผมเคยเอาขี้เถ้าศพมาทาตาจนต้องเข้าอนามัยอ่ะใช่เพราะว่าแบบ มันอัก ฝุ่ เส น บ เข้าใช่คืออยากเห็นผีแล้วเอาขี้เถ้าศพอ่ะไปอยู่กับสับเปลืออยู่วัดอยู่วัดสิงห์ทองเอาขี้เถ้าศพที่เขาเผาอ่ะเอามาทาตาสักพักหนึ่งตอนกลางคืนให้ออกมามอง เราก็เริ่มเริ่มร้อนเฮ้ยเราคิดแล้วนี่แหละคือการเบิกเนตรที่ไหนได้ขี้เถ้ามันเข้าไปในตาแล้วตามันติดเชื้อมันอักเสบต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ มองรอบวังขาเลยนะทำหมดแล้ว ใช่น้ำตาหมาดำอะไรเงี้ยพี่ โอ้โหน้ำตาหมาดำ เอาไปทำพิธีแล้วก็ทาตาแล้ว เคยได้ยินน้ำตาหมาดำอยู่ แล้วก็เลยไปบวชเนนจนไปอยู่กับพระแล้วก็พระท่านหลวงพ่อท่านก็บอกว่าคุณไม่มีทางได้เจอหรอกอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่มีบุญจริงๆคุณ เหมือน ไม่ เป็น มีทาง ซี ได้ น เจอ เหมือนเป็นซีนในหนังอะไรอย่างงี้เหมือนกันเลย จริงๆเรื่องการเจอมันแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ความเชื่อ ยิ่งเราอยากเจอเท่าไหร่ ไม่มี แต่ว่าจะมาจากคนไม่อยากเจอเท่าไหร่ซะส่วนใหญ่ ถ้าส่วนใหญ่อะไรเงี้ มัน ย ใช้ชีวิตสุดมากจริง อ่ะย้อนกลับไปในชีวิตส่วนตัว ใช่ บ้างตอนเด็ก ย้อนกลับไปตอนเด็ก เป็นคนสุดมากๆแบบ เสียหลังจริง ๆ แล้วเป็นเด็กยังไงตั้งแต่วัยเด็กเลย โอ้น่ารักครับติ๋มอันนี้ใครพี่อ๋อ เอ้ยอันนี้ข้ามมา ปฐมครับ ประถม อันนี้ปฐมอันนี้มัธยม เฮ้ยหล่อนะ เฮ้ยเป็นคนหล่อ หล่อนะ แต่จริงๆเขาเป็นคนหล่อเป็นคนหล่อเลย อันนี้มัธยมครับอันนี้มัธยม ความฝรั่งเนื้อตาเขาเนื้อะ อันนี้ตอนจบม .6 มั้งอันนี้จบม .6 โอ้โห อันนี้มหาลัย อันนี้น่าจะปี1ครับปี1ปี2 เฮ้ย ดูดิฝรั่งมากเลยอ่ะ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่แบบว่าตอนที่แบบเด็กเลยอะ ผมจะนิสัยเปลี่ยนไปทุกพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปทุกๆ อายุ ตอนช่วงในเด็กช่วงประถมนี่จะแบบสนุกกับวิถีชีวิตแบบหาอยู่หากินเลย อันนี้คือตอนอยู่ต่างจังหวัดถูกไหมครับ ใช่ครับ อ่า จะสนุกกับเวที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์คนมักจะแบบไปเล่น ผมจะไปสวนไปอะไร อ๋ มา อก ที่บอกต้องไปช่วยนะ ใช่ ทำนู่นทำนี่ ใช่ อ่ะนี่คือวัยเด็กนี่วัยประมาณ ใช่ครับวัยเด็ก ประถม แล้วโตขึ้นมามัธยมอ่ะพี่ มัธยมเริ่มติดเพื่อน เป็นเพื่อน อ่า ช่วงหัวเรียวหัวต่อวัยรุ่น ใช่ อ่า เริ่มติดเพื่อนเริ่มเป็นเด็กไม่น่ารัก เดี๋ยวนะอันนี้เองอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไหมครับหรื อยู่ต่างจังหวัดอยู่ครับ อ่า เริ่มไม่น่ารักเริ่มเป็นแบบ เริ่มเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรมาก อ่า เท่าไหร่อะไรเงี้ย อยากทำอะไรที่เขาไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่เริ่มหัวดื้ออะไรเงี้ยผมเลยเข้าใจแบบเด็กยุคนั้นมาแบบไม่เด็กวัยนั้นดีกว่าใช้คำว่าวัยนั้น ทุกวันนี้ผมก็ว่าก็ยังเป็นอยู่ อืม มันเป็นช่วงที่แบบพยายามหาว่าเรากำลังเป็นใครอะ อืมอืมอืม พยายามแบบพิสูจน์ตัวเองในหลาย ๆ มุมว่าแบบแล้วไม่ได้พิสูจน์กับใครนะพิสูจน์กับเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราไปพิสูจน์กับเพื่อนที่แบบไม่ควรที่จะไปพิสูจน์ด้วย อยากเป็นที่ยอมรับ เราจะปฏิเสธความคิดเห็นของผู้ใหญ่แล้วเชื่อเพื่อนกันเองอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็ก็ย่ำ นี่ แย่ คือตอนมัธยมนี่คือยาวเลยว่า ตั้งแต่มต้นเลย จนถึงมปลาย แล้วช่วงมหาลัยพี่ ผมเป็นคนชอบกิจกรรม อืม ชอบสนุก อืม ชอบแบบความบันเทิงชอบสนุกอะไรเงี้ย อืม ก็เข้ามาในมหาลัยก็เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดแล้วแต่มหาลัยนี่แหละเป็นตัวเปลี่ยน ถ้าไม่มีมหาลัยผมก็คงติดคุกไปแล้ว เหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าทำให้เราต้องเปลี่ยน เสพยาแหละ เสพยา ใช่เราเสพยา เราเสพยาจนแบบยายก็ขอไว้ช่วงประมาณช่วงม .6 อะไรเงี้ยเราเสพตั้งแต่ม .2 เลยอะไรเงี้ยคนอื่นขอเราไม่เคยเลิกเลย แต่ยายขอเราเลิกเลย โอ้โห ทำไมแล้วยายรู้เรื่องได้ยังไง หมายถึงว่าแบบ ทำไมอยู่ดียายมารู้เรื่อง จุดพลิก ยายเห็นคือผมเชื่อนะ เด็กๆหลายๆ คนชอบคิดว่าแบบ ไม่รู้ ทำอะไร เขาไม่ ไปแล้วผู้ใหญ่ไม่รู้ อ่า เขารู้หมด
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง อืม ผมว่าเขารู้ตั้งแต่แรกมาแล้ว อืม จนผมว่าผมเริ่มถลำไปลึกจนแบบ อืม ลึกจนก็มีชื่อในสพอ่ะ อืม ก็พร้อมติดอะพี่อะไรเงี้ยพร้อมติดแล้วอะไรเงี้ยไม่มีใครพูดได้เลยตอนนั้นใช่ครับไม่มีใครบอกได้กำลังนั่งยืนล้างจานอยู่อะแล้วแบบนิ่งๆแล้วแกก็พูดขึ้นมาดื้อๆเลยว่าแบบเศร้าได้บอแค่นี้เลย ผมก็รู้เลยว่าแกพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับอะไรด้วยแค่พูดว่าเลิกได้ไหม ใช่เลิกได้ แค่ ไหม คำเดียวเลย ใช่ครับคือจริง ๆ ตอนนั้นอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะ เศร้าได้บอแฟนคนเนี้ยเศร้าได้บอยายบอชอบ หรือพูดถึงเรื่องผู้หญิง คือพี่โน่เนี่ยโตมาเขาเรียกว่าโตมากับยาย กับยายใช่ครับ สนิทกับยายขนาดไหนพี่ โอ้โหเบอร์หนึ่ง อะไรที่เราได้มาจากยายบ้างเห็นไหมการทำเอาอาหารทุกอย่างนี่คือก็จากยายป่ะครับหรือว่า ทำอาหารผมสอนยายผมครับยายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ผมมาสอนยายทำตั้งแต่ยายเด็ก อ๋อ อ๋อตั้งแต่ยายเด็กเลยกูจะเลิกเชื่อกี่โมงตอนนี้ต้องถามตัวเอง ยายโตขึ้น ๆ เยอะแล้วเนอะเนี่ย นี่ยายเนี่ยยายอรุณ ยายรู้ ใช่ ยาย ครับ ล้วน อันนี้รอยสักที่ผมสักหน้ายา เฮ้ ย ย จริงๆสักเกี่ยวกับยายไปเยอะมาก อรุณ เลย สีช พี่ มพูนี่ก็ชื่อ ผมสักหน้ายายเมื่อกี้ออกมาเป็นหน้าใครก็ไม่รู้อะ เหมือนนี่เหมือนนี่ ใช่ไหมอันนี้ยายนี่ยายกลับทุกเดือนครับกลับทุกเดือนไปหาแกทุกเดือน โอ้เห็นแล้วคิดถึงยายเลย ใช่ เป็นอย่างนี้เลยผมก็เลี้ยงมาเขาเลี้ย ผ ง มยัง า โชคดีนะ มีโอกาสได้แบบกลับไปหาเขาอะอะไรเงี้ย อืม เออผมเป็นหลานคนเดียวที่ยายไม่เคยดุเลย สปอย บ้านผมเนี่ยใช่ มัน ถ้าภาษาไทย มี เรียก ห ส ลาน ป ห อ ลาย ยคนแต่ว่าเขาดุคนอื่นเหรอ ใช่ครับ โอ้ เพราะอะไระ ของผมนี่คือทุกครั้งแบบตอนมัธยมอะตื่นเที่ยงอะไปเรียนอะแกยังไม่ว่าเลย อืม ใช่ครับแกยังไม่เคยด่าเลย หลานบางคนเงี้ยตื่นแบบ8:30เงี้ยนอนตายแม่มแกมันเอาบ้านเอาเมืองบอกหันจะเป็นพ่อแม่มึงมาสั่งสอนอะไรเงี้ยขึ้นมาชั้นบนโน่เที่ยงอะได้ลูก ทำอะไรคิดว่า ปั้น อะไร ข้าว เป็น โร จุ ย ด เกลือมาไว้ให้ด้วยไปกิน อะไรเป็นจุดที่เราคิดว่าทำไมยายถึงแบบเป็นเราเป็นหลานรักของยายได้ขนาดนี้เพราะอะไร ผมว่าผมเหมือนลูกชายคนสุดท้องของแก อ๋อ แต่คนนั้นคือเขาเสียไปแล้ว อืม ใช่น้าหนิงนิสัยเหมือนกันด้วยเลย เขาเหมือนเห็นณตัวน้าใน ลูก ตัว ใช่เขาเหมือนเห็นลูกคนสุดท้องของเขา โอ้ ใช่ใช่ผมว่าน่าจะเบนี้แหละ อืม เขาน่าจะเป็นฟีลแบบว่าเอ้ยไอเนี้ยน่าเป็นห่วงสุดเลย แล้วยังตอนที่เราเกเรสมัยตอนมัธยมอะไรเงี้ยยายก็คือยังสปอยอยู่ก็คือไม่ดุด้วยตอนที่เราเกเร ไม่เคยด่าเลยยายผมไม่เคยด่าผมเลยไม่เคยเลยนานๆทีนะก็ไม่ใช่ทุกทีนะแบบนานๆทีแบบมีเรื่องกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมีเรื่องกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเรื่องแบบไปชกต่อยชกนั้นชกนี้กันอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยพี่แล้วก็ต้องขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านอ่ะ อืม ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าแบบแถวบ้านนอกคือผู้ใหญ่บ้านคือเป็นเหมือนศาล เป็นศาลตัดสินใช่ เป็น ไหม ศาลตัดสิน อ่า แล้วก็ไปไก่เกลี่ยกันไปคุยกันอะไรเงี้ยยายผมแบบเดินมาถึงชี้หน้าด่าคู่กรณีเลยมึงมาให้หลานกูต่อยทำไมใช่ฟิวนั้นเลย มึงอะไรนะ ฟิวนั้นเลยมึงมาให้หลานกูต่อยทำไม ทำไมไม่วิ่งหนีไป อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่เคยผิดเลย คือถ้ายายอยู่ในยุคเขาจะเรียกว่ามัมหมีอย่างเงี้ยเป็นมัมหมี ไม่เคยผิดเลย ผมเดินมาผมแบบ ยายเป็นมัมหมี่ พอยายผมพูดอย่างนั้นผมแบบ ไม่ปรามยายด้วยยายกู ไม่ปราม ผมต่อยเขาเอง เนี่ยแบ็คกูเอาดิฟิวนั้นอะ อันนี้พูดจริงเหรอเพื่อนยายอย่าบอกว่ามาให้ จริง มาให้หลานกูต่อยด้วย จริงไม่เคยด่าเลยไม่เคยว่าผมหายออกจากบ้านไปเป็นสัปดาห์ สมัยมัธยมอะเอาถ้าเป็นเรื่องปกติมีแจ้งความนะใช่ครับกลับมาถามคำเดียวเลยกินข้าวแล้วบ่อะไรเงี้ยใช่ อยากรู้ว่ามีคำสอนอะไรของยายที่แบบทุกวันเนี้ยเรายังจำแล้วก็ยังนำไปใช้อยู่ในชีวิต เป็นคำพูดฮิวใจมากกว่ากับยายมันจะมีคำหนึ่งที่ยายชอบพูดก็คือมันหมานโชคดีโชคดีเด้อ มันหมาน มันหมาน มันหมานเหรอ โชคดีโชคดีเด้อทุกครั้งที่ผมกลับบ้านหรือคุยโทรศัพท์กันแกจะพูดคำเนี้ยทิ้งท้ายแบบนี้เลยหมานหมานโชคดีโชคดีเด้อใช่ครับเนี่ยผมก็เอามาสักเป็นคำสุดท้ายเลยเนี่ยหมานหมานโชคดีโชคดีเด้อใช่ครับ หมานหมานก็อะไรอะ หมานหมานแปลว่าขอให้ทุกอย่างแบบ เหมือนแบบ ถ้าทำงานก็ขอให้ได้งานเยอะ ราบลื่น ๆราบลื่นขอให้ทำอะไรก็ได้เยอะๆอะ อืม ในเรื่องที่ดีๆอะอะไรเงี้ยหมานหมานเหมือนหากินหมานก็เหมือนแบบหากินให้ได้เยอะๆ อ๋อ เออทำงานให้แบบเหมือนรุ่งเรืองอ่ะทำอะไรก็เหมือนรุ่งเรืองอะไรเงี้ยมันหมานแล้วก็โชคดีโชคดีเด้อโชคดีโชคดีก็เหมือนปกติอะไรเงี้ยใช่ครับ อันนี้ผมอยากรู้เนื่องจากที่แบบด้วยคอนเทนต์ที่เราออกไปเป็นคนที่แบบดูเข้าถึงง่าย เป็นคนตลกเคยเจอคนที่เข้ามาแล้วแบบ อันนี้คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่แบบเฮ้ยทำไมทำกับเราแบบนี้ไป เยอะ ไม่น่ารักกับเราเลยอะ เยอะมีสไตล์เมาแล้วตีสนิทเราเดินไปอย่างเงี้ยเราเดินไปร้องเพลงหน้าเวทีเงี้ยก็จับเราเงี้ยแล้วก็สนุกพอใจ แต่ผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชาย แล้วก็ทรงนักเลงอ่ะทรงกลางแบบเหมือนโชว์เพื่อนอ่ะว่าแบบทำได้เราก็ไม่
โอเคกูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ก็เดินออกมาทำใจก่อนสักแป๊บหนึ่งกลับเข้าไปอีกก็เหมือนแบบตามมาจะบังคับเรากินเหล้า จะบังคับเรากินเหล้าเราบอกพี่ผมไม่กินผมต้องขับรถกลับผมไม่กินเอ้ยเอ้ยกระจอกมึงมาเอานั่นนี่ปึ๊บไอ้เหี้ยนี่วอนว่ะเริ่มหงุดหงิดแล้วว่ะเปลี่ยนฝั่งไปอีกสักพักหนึ่งสาดเหล้าที่แก้ว ที่ไม่กินที่เราไม่กิน ขึ้นมา ปึ๊ก พอสาดมาเสร็จปุ๊บผมเตะสวนเลย เข้า นี่เลย อ๋อยุงล่างไง ยุงล้างไงพอดีเลยเนี่ยเท่านี้เลย งัดขาขึ้นเนี่ยขึ้นคางเลยพอดีเลย หลับปะ ไม่หลับแข็งเขาตัวใหญ่เตะเสร็จผมถอยเลยมาดิกลัวขึ้นมาเตะเสร็จถอยบอกการเลยพี่เอามันออกไป จับ จริงๆ เราแล้ว ไม่ อะ ควรทำแบบนั้น ไม่ควร ไม่ควร จริงๆควร จริง แบบบอกกล่าว แต่ขอโทษครับมันเหลืออดจริงๆมันเหลืออดจริงๆอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ได้เกเรหรอก เราก็ไม่ได้เป็นคนแบบอะไรแบบนั้นหรอกแต่บางทีมัน บางคนแบบเขาล้ำเส้นเกินไปจริงๆเลย เหลื นะ ออดแล้วเรานับ3ไปแล้วอะมัน3-4 รอบแล้วอะไรเงี้ยที่เขาทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับเรียบร้อย เขาเรื่องความรักบ้างหน่อย เอ้ พี่ ยพาร์ทเนี้ย ลอยๆอย่างงี้ พาร์ทเนี้ยมาร์กอยากคุยเลย เรื่องนี้ผมแบบว่า ความรัก ผมว่าความรักนี่อยากรู้เรื่องความรักสมัยแบบเอาแบบสมัยมัธยมแล้วกันสาวจีบเยอะไหมพี่ ถ้าคบหาจริงๆอ่ะไม่เยอะ อ๋อเหรอ ใช่ครับถ้าคบหาจริงๆไม่เยอะ แต่เข้ามา คุย จีบ อะเยอะ เข้ามาจีบเราเข้ามาคุยเรากับเรา มี เยอะ มีครับเพราะว่าผมว่าผมหน้าแปลกแหละไม่ได้หล่อ ไม่ได้ว่า ห ในโรงเรียนถือว่า outstanding ออกมาใช่ป่ะเป็นฝรั่ง ใช่ คนเดียวป่ะ แปลกคนเดียวเลย ฝรั่งคนเดียวในโรงเรียน คน 2,500 คนผมคนเดียวเลย โอ้โห ใช่ครับ ก็เป็นแบบจุดสนใจอ่ะเอาง่ายๆคน ใช่ ก็รู้สึก เพ ว่า เราหน้าแปลกสุด เราเป็นที่สนใจสำหรับผู้หญิงและเป็นที่หมางหน้าสำหรับผู้ชาย อยากรู้พอผู้หญิงจะสนใจแล้วผู้ชายพอแบบเรียกไอ้หลังเงี้ยเขาไม่ชอบเหรอเขา ไม่ชอบที่หน้า สมมุติจะจีบผู้หญิงสักหนึ่งคนอ่ะวิธีการจีบเราเป็นไง ของผมจะใช้อันเดิมตลอดเวลา คือ ใครอยากเป็นเศรษฐี ชนะสิ ถ้าตอบมางี้คุยกันยาวเลย จริงเหรอ ใช่ ไอ้ยี่ดูผ่านเราอย่างเงี้ย ใช่ครับถ้าตอบมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยตอนนี้คือเศรษฐีเต็มเลยชนะสีเต็มเลยตอนนี้ แต่จริงพี่ทักจริงๆว่า อันนี้พูดจริงเหรอ ทางนี้จริง มันเป็นออดิชั่นด่านแรกเหรอ ใช่ เพราะว่าถ้าใครมา เพราะผมเชื่อว่าเรื่อง first impression อ๋อ ผู้หญิงปากบอกชอบคนหล่อจริงๆนะแต่ถ้าเจอผู้ชายแบ ชอ บบ เฟ ต ร ล น ก ลี่น่ารักอ่ะหรือตลกหรือทำให้เขายิ้มได้เงี้ยผมว่า ตายหมด มันก็เป็นด่านแรกที่ถ้าเราหล่อสู้ไม่ได้เราเอาตลกไปแรก แล้วเปอร์เซ็นต์ของคนที่ตอบชนะซี100%เนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่ตอบ ประมาณสัก50 ได้ จริงเหรอครึ่งนึงเลยเหรอ 50 มีอันไหนที่รู้สึกว่า ไม่ได้ตอบชนะสิมาตอบอันอื่นมาแล้วถูกใจเราใครอยากเป็นเศรษฐีอะไรของมึงวะอะไรนี่วะ กูมั้งอะไรเงี้ย ออกกูมั้ง สมมติว่าเอาเนี่ยแบบเราลองทักกันไปเลยอะว่าแบบเขาจะตอบไหมสมมติผมจะสุ่มขึ้นมาเลยนะ อันวันนี้ คนนี้นะอันนี้ไม่มีแชทนะ ใครอยากเป็นเศรษฐี เหมือนนี่เลยที่บอกว่าโหฮิโหแล้วใครตอบฮิว โอเคแล้วถ้าเรารอให้เขาตอบมา โอเค ะไรงี้ย เอาจริงนะ ถ้าเขาตอบมาเราจะวิเคราะห์ได้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง อ๋อ ใช่ แล้วสเปคผู้หญิงเป็นแบบไหนพี่ ไม่มีสเปคตายตัวนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงรูปร่างอ่ะ อืม มีถ้ามาประมาณเนี้ยคือจะด่านแรกเราจะชอบละ เช่น รูปแล้วก็ดูจากในฟีดตอนแรกก็พอรู้แล้ว ขาวว่าผมเห็นทุกคนขาวหมดเลย หัวสีนมเล็ก หัวสี นมเล็กสเปคหลังเลย ผมเคยชอบสีขาวผมเคยชอบมากๆ ตอนนั้นเคยจีบเพื่อนยาย เจอเขากำลังนั่งปอกหมากกันอยู่เงี้ย Only you แบบสโลว์เลยพี่กำลังปอกหมากเคี้ยวปูนแดงอยู่อะไรเงี้ยชอบมากฟีลแบบซื้อของขวัญให้กันไม่ต้องซื้อดอกไม้อะ ฟิลแปมเพิร์ด อ้วนเขาซื้อปูนแดงมาให้ ถ้าเข้าถึงเรื่องนิสัย ผมชอบคนนิสัยเงียบ หรอดุ ใช่ นี่ดุชอบคนดุด้วยปะ เอาจริงเหรอนึกว่าจะชอบคน จ ล่า ริงๆคนอย่างเงี้ย ริ จะชอบคนดุไม่ อ๋อ คน อาจจะได้ เราล่าเริง คนที่ล่าเริงอาจจะชอบคนดุ ขอดุ ต้องเงียบ เราดื้อเราขอดุมาคุมเราดีกว่า ๆใช่ จับไม่ได้สิ เฮ้ยคนอย่างพี่อ่ะกับความรักอ่ะเสียใจครั้งที่เสียใจที่สุดอ่ะมีไหม เสียใจทุกครั้งแต่คนละรูปแบบ กับรักครั้งแรกเราจะเสียดาย เราจะเสียดายแล้วก็เสียใจที่แบบมันเหมือนรักครั้งแรกอะทุกคนอะรักครั้งแรกตอนแบบวัยเด็กอะจะต้องรู้สึกว่าคุณคือรักแรกแล้วคุณจะต้องเป็นรักสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ จริง ๆ ผมเคยมีแฟนจริงๆจังๆแค่2 คนเองนะ คือคนที่บอกว่าคนแรก ใช่คนแรก แล้วก็อีกคนหนึง แล้วคนที่ส ต อ อง นมหาลัย คนแรกครบ4 ปีอีกคนหนึงครบ7 ปี โห ใช่ เขาเป็นคนคบคนนานมาก ครบนานมาก นานมาก ใช่ครับครบนานมากๆครับ คนที่ 7 ปีเลิกไปนานยังพี่ เพิ่งเลิกเลย น่าจะประมาณสัก5-6 เดือนได้ครับ โอ้ 5-6 เดือนเกือบปีประมาณครับ ครั้งนี้เลยไหมที่แบบว่า ใกล้คำว่าแต่งงานมากที่สุดถูกไหมพี่
กำลังจะแต่งแล้ว กำลังจะแต่งขอไปแล้วด้วยถูกไหมพี่ ใช่ครับ อันนี้เขาขอผมแต่งงาน คือเราอะอยากขอเขาแต่งงานอยู่แล้วแต่เขาชิงขอเราก่อน แล้วสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นอะ เราเอง เพราะตัวเราเอง ใช่ครับเราเริ่มกลัว เรากลัวว่าถ้าเกิดแบบแต่งงานไปแล้วความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงวะมันเริ่มจากคำถามนี้เลยครับมันเริ่มจากคำถามนี้เลยว่าเราจะเป็นแฟนที่ดีขนาดนั้นได้หรือเปล่า เพราะมันไม่เหมือนกันคบกันแล้วนะแต่งงานมันคือครอบครัวแล้วอะเราจะเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับครอบครัวนี้ไหมมันเริ่มจากคำถามนี้เลย พอเริ่มจากคำถามนี้เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าพอเราถามตัวเองไปเรื่อยเราเริ่มดื้อละ ยังไม่พร้อม ใช่เราเริ่มดื้อไม่ใช่เราไม่พร้อมครับแต่มันเหมือนแบบ พอมันเริ่มมีอะไรแบบมาระแคะระคายเราอะเราจะเริ่มดื้อละพอเราเริ่มดื้อเสร็จปุ๊บดื้อไปดื้อมากลายเป็นดื้อจนเสียเขาไปอะไรเงี้ย ใช่ครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ห่างหายกันไปป่ะพี่เพราะ ใช่ ว่า เขาก็ช่วยเราทำงาน ยัง เป็นเพื่อนที่ดี ผู้จัดการของส่วนตัว ใช่ครั กับบ พี่ด้วยถูกไหม ใช่ครับเคยไปขอแล้วครับ แต่ว่าเขาเหมือนแบบขอเวลาหน่อยอะไรเงี้ยใช่ โอ้ยแต่ก็ยังมีโอกาสผมว่า อาจจะเป็นไปได้ หรือก็อาจจะเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าไม่แน่ใจเรื่องอนาค ไม่ ต ใช่ว่าช่วงนี้เราก็มีความแบบเหมือนแบบยังปล่อยตัวเองชิลอยู่ถูกปะ งานอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ อืม เราทำงานอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วถ้ารับได้ไหมพี่ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องอยู่กับเขาอยู่อะแล้วเขามีคนใหม่เข้ามา ก็คงต้องยอมรับแหละเพราะมันเป็นเรื่องที่เราพลาดเองอะไรเงี้ยครับเราพลาดไปแล้วเราผมเชื่อเสมอว่าแบบคุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะคุณต้องยอมรับสิ่งที่จะตามมาให้ได้แม้ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ดี ถ้าเป็นเรื่องที่ดีคุณก็ต้องยินดีกับเรื่องที่ดี แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่แย่ที่มันตามมากับการตัดสินใจของคุณก็ต้องรับผิดชอบ แสดงว่า นั่ นะ นคือ วั เรื่ น องที่ ที่ เราต้องรับ พี่ ผิดชอบ คิดจะทำตั้งแต่วันนั้นที่พลาดไปอะพี่ก็ต้องคิดถึงเรื่องที่มันจะเกิดวันนี้ เราคิดไปแล้วว่าเราต้องยอมรับให้ได้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นที่ผ่านมา6 เดือนที่บอกโสดนะครับพอเราเป็นคนในแบบในแสงมากๆอย่างเงี้ยคนพุ่งเข้ามาหาเราเยอะปะ ตอนนี้ที่คุยอยู่ก็ 450,000 คนมั้ง โอ้โหวิน้อยกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมคิดว่าล้านกว่าคน เนอะดูมาแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเขาน่าจะชัดเจนเลยป่ะเขาดูสไตล์แล้วแบบเหมือนเขาน่าจะแบบถามเลยว่าแบบก็จีบเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ไหม ครับก็จะถ้าไม่จากคำพูดก็จากการกระทำก็จะชัดเจนละ ก็ถือว่าแฟร์ ใช่ ก็ถือว่าแฟร์เลยแบบไม่ได้ให้ความหวังว่าจะเข้ามา เพราะว่าใจลึกๆพี่ก็ยังรอเขาให้โอกาสพี่อีกสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นการให้โอกาสตัวเองมากกว่าครับ อืม ผมว่าให้โอกาสตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย อืม อยากลองแบบอยู่เฉยๆกับตัวเองไปก่อนนะ อืม อ่ะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมจะมีโปรเจกต์อะไรให้ได้ติดตามในบ้านหลังนี้พี่ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ มันเยอะมันคงเยอะอะผมว่า ถ้าปลายปีนี้น่าจะหนัง หนัง ใช่ครับหนัง ของกับไทยบ้าน ของเสียหลังเลย ของ แต่เป็น เสีย ส หลั อง ง ซีซั่นสอง เป็นคล้ายๆเดิมแต่เป็นภาค ภาค 2 สอง ภาค ภา ต่ ค อ สองใช่ครับภาคสอง แล้วมีทีเซอร์มีเทรลเลอร์อะไรปล่อยมายัง ยังครับเขียนบทยังไม่เสร็จเลยครับ อืม ใช่ ตอนนี้อยู่ในช่วงพีโปใช่ครับ อ่า ช่วงแบบหาพื้นที่หาบทหานั่นหานี่อะไรเงี้ย พี่โน้ตฝากผลงานสักนิดนึงพี่ ครับผมนะครับเหมือนเดิมครับใครที่ผ่านทางบ้านคำเตยก็ฝากบอกยายผมด้วยนะครับว่าคิดถึงแล้วก็จะกลับไปทุกเดือนครับผมได้ยินว่าฝากอะไร ครับผมก็เซียนหลังเลยครับถ้าเซิร์ชเซียนหลังก็คือเจอเลย ครับผม ใช่ครับเซียนหลังเห็นอย่างเซียนอะไรเงี้ยแค่พิมพ์ว่าเซียนหลังปุ๊บก็จะเจอเลยครับทั้งใน YouTube ทั้งใน Instagram Facebook อะไรเงี้ยใช่ ครับผม วันนี้นะขอบคุณพี่โน่อีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณ มาก ครับ ขอบคุณมากครับ สนุกมาก ได้เลย ครับผมใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับ ใช่นะสิ อุ้ยก่อนไปขอเช็คนิดนึงว่าเขาตอบยัง อ้าวไม่ตอบ อ๋อ อันนี้คือวิธีการอีก ไป ทีหนึง หน่อยไปหน่อยคิดไปหน่อยพี่ โอเคครับผมกลับมาเจอกับรายการล้นฟีดนะครับ ครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ 11:45 ทางช่องวัน 31 นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับไปพบกับเขาเลยครับ คุณเจฟซัตเตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ งานวันเกิดที่ผ่านมา น้ำตาท่วมฮอเลย เหมือนคนที่ลงทะเบียนมา มันประมาณแบบถ้าหลังบ้านคือเฉียดหมื่น ราชมังปะ สนามหลวง เดี๋ยวจัดราชมังแต่เป็นแถวตอนลึก อ๋อ คุณรู้ป่ะมันมีความลับ ผมประกวดปีเดียวกัน แล้วผมตกรอบแรกเลย Rolling in the deep ดีฟเลยทีเนี้ย